นุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะครับนั่นก็คือช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้นำเสนอตอน โลกตอนยุคแรกๆเป็นยังไงนี่นะฮะถามให้เด็กๆจินตนาการกันก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะเล่าความจริงให้ฟังเด็กๆคิดว่าโลกในยุคแรกๆเนี่ยเรามีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรครับเชิญครับ Snowball Earth สโนว์บอลเลยคือเปิดมาถึงก็เป็นน้ำแข็งก้อนกลมๆเลยเหรอมันอาจจะเป็นอุกกาบาตอันนึงไงเป็นอุกกาบาตน้ำแข็งอันนึงอุกกาบาตน้ำแข็งอันนึงแล้วก็มีอุกกาบาตอันหนึ่งมาชนจนมันกลายเป็นโลกปกติที่ไม่มีน้ำแข็งแล้วใช่มาทีนี้มาคุณแพทบ้างดีกว่าโลกเป็นแบบไม่ค่อยกลมใช่ไหมแล้วก็มีแรงดึงดูดตรงนึงดูดเข้ามาจนกลมนี่มาเป็นภาพเลยเห็นไหมคนนี้เขาเล่ามาเป็นภาพเลยพอกลมใช่ไหมครับและทีเนี้ยข้างในโลกมันก็บีบอัดกันจนร้อนและทีเนี้ยมันก็พุ่งออกมาเป็นลาวาทำให้โลกร้อนมากๆแสดงว่าโลกในยุคแรกๆเนี่ยร้อนมากๆดาวเคราะห์อย่างโลกเนี่ยนะฮะตอนรวมตัวกันทีแรกเนี่ยนะฮะสนามความโน้มถ่วงเริ่มทำงานหลังจากที่เรามีดาวฤกษ์เป็นดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยสนามความโน้มถ่วงมันก็จะดึงเอาแร่ธาตุต่างๆหรือวัตถุต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นใช่ไหมฮะโลกในจักรวาลเราในยุคแรกๆเนี่ยก็จะมีแบบพวกแอสเตรอยด์หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าอุกกาบาตนะแต่จริงๆคือจะเรียกว่าอุกกาบาตก็ต่อเมื่อมันตกมาบนโลกนะแต่มันคือวัตถุสสารต่างๆที่ลอยไปลอยมาอยู่ในอวกาศเนี่ยมันจะถูกดูดเข้ามาบางอันเนี่ยเป็นลูกไฟเป็นดาวหางเป็นดาวที่เสียดสีอย่างรุนแรงมีพลังงานสูงมากพอดูดมารวมๆกันเนี่ยวิ่งเข้ามาชนกันตึ้งสะสมกันเป็นก้อนปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ยข้างในโลกเนี่ยมีพลังงานสูงมากมันทำให้โลกของเราเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยลุกเป็นไฟเลยร้อนมากๆถูกแล้วก็เย็นตัวลงร้อนมากๆใช้เวลานานมากนะกว่าจะเย็นตัวลงเนี่ยใช่โลกมีอายุเท่าไหร่ครับ4,640 ปีครับ4,000 ล้านปีลืมคำว่าล้านไปคำหนึ่งครับ4,6404,600ประมาณ 4,600 ล้านปีนะครับก็ใช้เวลาเป็นหลายล้านปีเลยกว่าลูกไฟดวงนี้จะค่อยๆสงบลงแล้วก็แต่ก็ยังร้อนอยู่เพราะว่าในแกนกลางของโลกเนี่ยนะฮะมันมีพลังงานสูงมากนะฮะแล้วก็มีแร่ธาตุที่มีพลังงานสูงมากคุณคิดว่าโลกมีขนาดเท่าไหร่ครับ 3,414 กิโลเมตรคุณเท่าไหร่ครับ 10,000 กิโลเมตรใกล้เคียงโลกเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางแนวนอนกับแนวตั้งเนี่ยต่างกันเล็กน้อยเส้นผ่านศูนย์กลางแนวนอน 12,755 กิโลเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางแนวดิ่งแนวตั้ง 12,711 กิโลเมตรต่างกัน40กิโลเมตรแล้วข้างในโลกเนี่ยก็แบ่งออกเป็นชั้นเยอะมากมีชั้นดินหลังจากที่ทุกวันนี้เราเย็นลงแล้วเนี่ยนะฮะเราวัดเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะเรียกว่าเปลือกโลกที่เราอยู่เนี่ยเปลือกโลกคือจากพื้นดินที่เรายืนอยู่ลึกลงไปกี่กิโลเมตรรู้ไหม4,000 กิโลเมตร4,000 แทบเยอะไปเปลือกโลกนี่จะมีความหนาจากพื้นที่เรายืนอยู่ลึกลงไป70กิโลเมตรซึ่งเราจะเรียกทั้งหมดนี้ว่าเปลือกโลกนะฮะซึ่งมีแบ่งเป็นเปลือกโลกชั้นบนเปลือกโลกชั้นล่างอีกแล้วลงไปลึกกว่า70กิโลเมตรลงไปจะเป็นส่วนที่เรียกว่าเนื้อโลกคือไส้ในของโลกเรานะฮะไส้ในของโลกเราเนี่ยก็แบ่งออกเป็นหลายชั้นด้วยเช่นกันนะเขาเรียกว่า mantle นะฮะก็คือตั้งแต่70กิโลเมตรลงไปจนถึง 3,000 กิโลเมตรเลยแบ่งเป็นชั้นโลกแบบธรณีภาคตั้งแต่100กิโลเมตรจนถึง700เนื้อโลกส่วนล่างตั้งแต่700จนถึง 2,900 แล้วต่ำแล้วลึกกว่า 3,000 กิโลเมตรลงไปเนี่ยเขาถึงจะเรียกว่าแก่นของโลกหรือคอซึ่งคอเนี่ยไม่เชิงร้อนนะไม่เชิงร้อนมากคือเป็นโลหะแล้วเป็นโลหะเหลวเลยแล้วร้อนมากๆด้วยโลหะเหลวเลยเหรอใช่แกนของโลกนี่เป็นโลหะเหลวเป็นเหล็กเหลวเหมือนเทอร์มินอลใช่โลกเราถึงมีใช่เทอร์มินอลโลกเราถึงมีสนามแม่เหล็กไงครับเพราะฉะนั้นโลกในยุคแรกๆเนี่ยเปลือกพื้นผิวก็อุณหภูมิสูงมากๆใช่ร้อนผ่านมาหลายร้อยล้านปีอุณหภูมิค่อยๆลดลงตอนนั้นยังไม่มีชั้นบรรยากาศแต่ก็จะมีพวกวัตถุ
ที่ลอยมาชนโลกเนี่ย อุกกาบาต เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็ง เป็นก้อนน้ำแข็งบินมาชนโลก ชนปุ๊บก็ตรงนี้ก็อุณหภูมิลดลง ชนตรงนี้อีกก็อุณหภูมิลดลง ชนไปชนไป แล้วตรงก็เลยกลายเป็นน้ำ โลกเรามีน้ำได้เพราะน้ำแข็งเหล่านี้แหละชนเข้ามา แล้วก็โดนอุณหภูมิที่ร้อนไง ทั้งอันนั้นเป็นน้ำแข็งเลยหรอ เป็นน้ำแข็งทั้งก้อนเลยก้อนใหญ่ๆเลยก้อนหนึ่งแบบรัศมีเป็นแบบ100 กิโลอ่ะจนกระทั่งเป็น snowball earth อย่างที่พี่บอก yes snowball earth ก็ทำให้โลกเนี่ยจากลูกร้อนๆลูกไฟร้อนๆกลายเป็นก้อนน้ำแข็งสีขาวๆพอหลังจากโลกถูกห่อหุ้มด้วยก้อนน้ำแข็งเป็น snowball earth ด้านนอกสุดเนี่ยเป็นน้ำแข็งถูกไหมครับ ครับ ด้านในไปเจอกับแผ่นดินที่ร้อนลุกเป็นไฟ น้ำแข็งเจอของร้อนๆเกิดอะไรขึ้น ระเหยกลายเป็นก๊าซ ยังสิละลายก่อน อีกแล้ว มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น อ๋อมันต้องเป็นน้ำดิ มันต้องละลายจากน้ำแข็งละลายเป็นน้ำก่อน แล้วน้ำตัวเนี้ยจะไม่โดนอุณหภูมิอื่น ที่ทำให้มันระเหิดกลายเป็นก๊าซเพราะอะไร เพราะมันมีเปลือกน้ำแข็งบังอยู่ด้านบน ด้านล่างเนี่ยเจอความร้อนละลายทำให้ตรงกลางกลายเป็นน้ำ โอ้ พอเป็นน้ำเนี่ยมันเกิดสภาวะสมดุลขึ้นในโลกโดยที่เปลือกน้ำแข็งด้านนอกก็ปกป้องรังสีคอสมิก ปกป้องอุณหภูมิทั้งหลายที่จะทำให้น้ำมันระเหยไป เกิดเป็นน้ำขังอยู่ใต้เปลือกน้ำแข็งแล้วทำให้สิ่งต่างๆ ในโลกนี้เนี่ยมันสามารถก่อตัวเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ ตอนนี้จบแค่นี้ก่อนนะฮะเอาถึงสภาวะสมดุลของ Snowball Earth ที่ทำให้เกิดน้ำและของเหลวเกิดขึ้นภายในโลกนี้ และอุณหภูมิเย็นตัวลงได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเรามาศึกษากันต่อในตอนต่อไปในสัปดาห์หน้าว่า แล้วโลกกลายมาเป็นโลกในทุกวันนี้ได้ยังไงยังมีขั้นตอนอีกเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม